ดี๋ยววันนี้เราจะไปมินิโรดทริปกันนะกรุงเทพเมืองการนอนที่แพ1 คืนเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้เราจะไปงานของสิงห์โซดาซ่าตราสิงห์ครับก็มันจะมี KOL วัยรุ่นมาเยอะนะแล้วก็มีแบมกับมาริโอด้วยตีเก่าเรานะครับสายคลาสสิกวินเทจก็ไม่น่าพลาดวันนี้ทุกคนก็จะพยายามเอารถเก่าๆมากันแต่ผมดูจากทรงแล้วอ่ะผมน่าจะเก่าเกือบสุดวันนี้เอาคุณลุงมา356นะครับก็น่าจะเก่าเกือบจะที่สุดในบ้านไม่มีเก่ากว่านี้แต่ว่าน่าจะไม่ควรเอามานะเอาคันนี้มาแล้วกันก็คันนี้เป็นลูกของโฟล์กเต่าของตั้มที่ช่างภาพผมที่ถ่ายอยู่นะเพราะว่าเขาเฟอร์ดินานด์ พอร์เช่เนี่ยทำรถVolkswagen Beetle ขึ้นมาก่อนแล้วก็มาเปิดบริษัทของตัวเองแล้วรุ่นแรกที่เขาผลิตคือ356คันที่ขับอยู่วันนี้คือ356 SC ปี 1965ของผมซึ่งก็จะเป็นเขาเรียกว่าแหละ variant สุดท้ายของ356ครับก็จะเป็นเครื่อง1,600 cc ตัวที่แรงที่สุดนะมี91แรงม้าคาร์บูเรเตอร์2ตัวแบบตั้งนะครับแล้วก็ดิสเบรก4ล้อเกียร์4สปีดเกียร์แมนนวล4สปีดเกียร์ก็ต้องแมนนวลอยู่แล้วในยุคนั้นไปดูกันเต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Roll On Shower Blast ทุก move หอม fresh reset ความสดชื่น Midas Window Film เบียร์สิงห์ยางมิชลินยางที่เต้นอูดูโอเลือกใช้ Heritage Motoring Club, automotive inspired enthusiasts. Hit the streets and jump the curb. It's time to tell the world. Now we're breaking free. Watching สวัสดีครับเต้นอูดูโอนะครับวันนี้ก็ไปคลาสสิกโรดทริปกับสิงห์โซดาซ่าก็เป็นรถเก่านะฮะทริปรถเก่าไปนอนเมืองการคืนเดียวไปนอนแพกันนะครับก็รูทเคยไปมาแล้วนะครับเคยรีวิวแล้วด้วยแล้วก็เอารถคลาสสิกไปกันมาครั้งที่แล้วคราวนี้ก็ไปอีกแต่ผมเอาPorsche 356 SC มานะครับก็เป็นคุณลุงพวงมาลัยซ้ายอายุ65ปีไม่อกี้อธิบายไปแล้วในรถว่ายังไงตอนมาตอนนี้เรามาออกตัวมารวมตัวกันก่อนที่ Top Secret Cafe ของคุณเบียร์ใบหยกนะครับก็ไปเจอรถสีทองอารามแต่ไม่หมดไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่ทองแท้อย่าเอาไปขายไปเดินดูกระดาษแล้วกัน So hit the streets and jump the curb. It's time to tell the world. Now we're breaking free. Watching you look breathe and we can't go back. Now we're breaking free. Looking forward, it's our creed and we can't go back. Now we're breaking free. We got it, you and me. Tell เปิด everyone ที่ร้านของคุณเลยนะ ขอบคุณครับผมครับ break free. We're breaking free now. We're breaking free now. ครับเราก็อยู่กับภูริเจ้าเก่า จ้ะ วันนี้เราทริปอะไรยังไงไหนเล่าให้ วัน ฟังห นี้ น่อย จริ กู ง เล่า ๆ มั่วๆไปแล้วหน่อย เป็ นึ น ง ทริปชื่อว่า Highball Motoring Society โอเค คือเราจะ ให้บอลแบบ Highball แบบ อ๋อ เบา Highball ๆเบาๆ จริงๆ เราเอาล้อเลียนมาจากกัมบอล อ๋อโอเค มันชื่อ Highball ด้วย เราก็เลยเอามาทำเป็นชื่อคลับเล็กๆ ของเราซึ่งอาจจะมีโปรเจกต์แบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆ ต่อกันไป ใช่ ดี สำหรับคนที่มี สก ไลฟ์สไตล์แบบเนี้ยแล้วเราจะขับรถชอบมีแพชชั่นในเรื่องรถ ชอบขับรถเที่ยว โอเค แล้วก็ชอบสนุกสนานยามค่ำคืนหลังจากขับรถเสร็จ อันนี้ แล้ววันนี้เราไปไหนกัน วันนี้เราจะไปที่รูทเมืองการเราจะได้ขับถนนในหลากหลายรูปแบบมาก โอเค ทั้งไฮเวย์ทางบีโรดทางบนเขา แล้วก็ได้เอารถข้ามแพตามสไต ลง ล์ แพ คุณ อีก ภู แล้ว ตามสไตล์คุณภูริรับ คือ
คือไม่ลำบากไม่ได้นะครับ ไม่ได้ เขามีถนนไปดีๆ ไม่ได้ ไม่ไปต้องข้ามแพ ไไป นะครับ แต่ว่าก็ระยะทางก็กำลังดีนะ แล้วก็ คือ ปาร์ตี้ อยาก ได้ อยากจะรีวิวให้ทุกคนรู้ว่าถ้ามีเวลาแค่ 2 วันน่ะ อ่า ขับรถเส้นเนี้ยได้ครบทุกรส อ่า ได้ครบทุกรสชาติ เส้นนี้ แล้วก็ คือเส้นคล้ายๆกับที่เราเคยไปคราวที่แล้วป่ะ ใช่คล้ายๆกันแต่ว่าครั้งที่แล้วอ่ะเราวิ่งเส้นธรรมดาไปก่อนแต่วันนี้เราจะขึ้นทางด่วนไปแล้วทางด่วนกลับเลย โอเคดี เราไปเริ่มต้นวนลูปจากเมืองกาญ เอาไปตรงสนุกเลย ใช่ใช่ ได้ครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ารถเก่าๆจะรอดกันกี่คัน ใช่ หวังว่ารอดห ไป มด ดูเพราะว่ามันมาแบบหลากหลายมากเลยวันเนี้ยคือช่างเราก็คงงงเหมือนกัน วันนี้ นะว่าจะเซอร์วิสยังไง วันนี้ไม่ต้องถามช่างอะครับตัวใครตัวมันค ตัว รับ ใครตัวมันน่ะ ทางก็เรียกสไลด์เพราะใกล้กรุงเทพ แล้วมีพี่พามจะเป็นดูแลหัวขบวนดูแลน้องๆสาวๆให้ เพราะว่า วันนี้มีสาวๆด้วยเหรอ มีสาวๆเพียบเพราะว่า อุ้ยผิดปกติมาต้องแบบ คือทริปเนี้ย เถื่อนๆดำๆ ทริปเนี้ย เหนื่อยๆ ทริปเนี้ย เหม็นๆ ตัดเลยว่าแก่ประมาณพี่เต้นเราไม่ให้มาแล้ว อ๋อมีหน้า อายุเนี่ยจะ คนดีว คือตั้งแต่เราลงไป ที่ผมพอดี เราลงไป ตัดที่พี่พาม ตัดที่พี่พามลงไปแล้วก็เน้นสาวๆ พี่ ขึ้นหนึ่ง พี่พามที่ก็เพิ่ง51นะครับ ใช่ ครับผม ครับ ครับ โตกว่าพี่อู๋ปีเดียวครับ คือโตกับพี่อยู่วีเดียวครับไป ไป ออกทริปแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับบัวแดงถังน้ำเพลิงอย่างนู้นรถเก่าก็ต้องมีถังน้ำเพลิงนะครับอย่างที่บอกเนาะตอนนี้พอเปลี่ยนเป็นยางซิ่งหน่อยแล้วแก้มมันแข็งรถมันเลยเด้งแบบตอนนี้ก็บุรีนำอยู่นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆตามมาเป็นขบวนนะครับ ก็ในเมืองก็จะอย่างเงี้ยครับติดไฟแดงบ้างรถถ้าติดไฟมันขับรถทุเรศไหนวะมึงหมายถึงรถมึงหรือรถกูรถมึงมันคลาสสิกซิ่งไว้คลาสสิกซิ่งครับสัมภาษณ์ตั้มกันดีกว่าตั้มเป็นไง ฮะ โกรธเข้ามาหน่อยเป็นไงรถติดไหม สุดยอดครับพี่ แอร์ใช้ได้ เย็นครับ เย็นเจี๊ยบ เดินเย็นอยู่แผงคอยแอร์ไม่เป็นน้ำแข็งทริคนะครับรถคลาสสิกเนี่ยทุกคนเนี่ยเวลาเราใช้แอร์แขวนแอร์ห้อยอะไรพวกเนี้ยพวกแอร์ after market เนี่ยมันจะไม่มีระบบ defrost ตัวมันเองฉะนั้นเนี่ยเปิดเย็นมากๆรถติดเย็นไปสักแป๊บมันจะเริ่มแบบเฮ้ยมีแต่ลมแล้วไม่เย็นลมไม่ค่อยออกอันนั้นคือแผงแอร์เป็นน้ำแข็งนะครับมองถ้าเนี่ยอย่างเงี้ยมองเข้าไปทะลุเนี่ยเห็นเลยเนี่ยถ้ามันเริ่มเป็นแบบน้ำแข็งขึ้นมาเนี่ยก็คือลมมันไม่ออกละต้องปิดให้มันละลายหรือหลีอุณหภูมินิดนึงก็ประมาณนี้แต่ตอนนี้ก็สไตล์รถคลาสสิกนะครับหน้าเย็นหลังเปียกเป็นเรื่องปกติโอเคตอนนี้ก็ขึ้นทางพิเศษเส้น M81 แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาจอดรวมกลุ่มกันอีกทีเพราะว่าเมื่อกี้เวลาอยู่ในเมืองก็จะขาดหลุดกันนิดนึงซึ่งก็เป็นปกตินะไม่เป็นไรทุกคนก็มี GPS นะครับก็ค่อยๆไล่กันมาเดี๋ยวจะไปกินข้าวเที่ยงที่ร้านอาหารป่า Number One รีบไปกินบ่อยร้านนี้ก็เจ้า356ก็ไปได้นะก็เมื่อกี้ดูความเร็วก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะตามรถใหม่ๆแต่ก็เขาไม่ได้ไปเร็วมากอ่ะเรื่องกี้ลืมเล่าไปเรื่องหนึ่งคือว่าที่เห็นใส่ถุงมือขับรถบ่อยๆเนี่ยไม่ใช่ประเทศอะไรอย่างเดียวหรือเหงื่อออกแล้วนะเนี่ยพอเป็นรถคลาสสิกอย่างเงี้ยพวงมาลัยอ่ะเนี่ยมันแข็งเนี่ยโดนเข้าไปเนี่ยเจ็บนะกำนานๆเนี่ยกระแทกบางทีกำมันคงไม่เจ็บหรอกแต่บางทีเราเลี้ยวเราหมุนเราตบปัดไปปัดมาอย่างเงี้ยมันเจ็บก็ใส่ถุงมือก็สบายขึ้นแล้วก็กระชับรถเก่าครับห้ามปล่อยพวงมาลัยขับต้องไว้ตลอดเวลาสู้ๆเกรงๆถามตั้มดีกว่าว่าเป็นไงนั่งมาหนุกไหม ก็เด้งๆดีครับ โอเคเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนเซนมิชลินเหมือนเดิมละไม่ใส่แล้วยังแข่งวันนี้จะเป็นการเปิดตัวรถใหม่ที่เฟี้ยวที่สุดคือสวนกันบนทางด่วนไม่ใช่สวนกันเดี๋ยวขับตามมาที่ระหว่างไปทริปนะครับเดี๋ยวอาร์ตจะขับรถใหม่มาอันนี้ไม่รู้จะได้ใช้เมื่อไหร่นะถ่ายไว้ก่อนอาร์ตจะขับรถใหม่มานะครับ Toyota Altezza RS 200
เทคนิคการเติมน้ำมันปอร์เช่นะครับรถปอร์เช่เก่าเนี่ยถ้าเกิดเติมธรรมดานะแป๊บเดียวเนี่ยมันก็จะตัดมันต้องพลิกกลับหัวมันถึงจะคล่องไม่รู้ทำไมเหมือนกันอย่าถามว่าทำไมมาจากฝรั่งเราไม่ควรเติมเยอะเดี๋ยวมันจะมีปัญหากินข้าวเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปข้ามเขื่อนชื่อเขื่อนเดี๋ยวนะ เดือนสี บ้านกระพ้อย2ข้ามไม่รู้ล่ะเขื่อนแหละเขื่อนอะไรสักอย่างห้วยก้าพลอยใช่ไหมอาร์ตห้วยก้าพลอยแล้วเดี๋ยวเราจะไปข้ามแพเหมือนที่มาคราวที่แล้วไปแต่เดี๋ยวช่างกล้องผมจะทิ้งผมแล้วนะผมไปคนเดียว เดี๋ยวได้มีฟุตรถพี่มั้ง ไม่ได้ว่าอะไรไปดิไม่เอากระเป๋ากล้องไปด้วย ไปแล้วพี่ มาซิ่งกันต่อตั้มไปอยู่อีกคันหนึ่งละช่างภาพผมถ่ายโรลลิ่งจากคันอื่นเข้ามาก็ตอนนี้กำลังไปที่เขื่อนอ่างเก็บน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะไปขับรถขึ้นเขาหาที่มุมสวยๆถ่ายรูปกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปลงแพนะครับข้ามฝั่งเล่นๆรอลายพี่อู๋ด้วยโตโยต้าอะไรนะของพี่อู๋ โตต้าของเทสซาครับ พลังแม่งสุดเอามาเจิมทริปแรกเลยป่ะพี่ คลิปแรกเลยครับ รถคันนี้เป็นยุค 2000 ครับมิลเลนเนียมครับ ไฟท้ายจะเป็นสีเงินครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาครับเดินใหม่เขาจะสไตล์แบบยุคที่เป็นในการ G-Shock ฮิตๆอ่ะลูกเล่นก็จะเยอะหน่อยระบบเก็บ ครับก็ตอนนี้เราหยุดพักหลังทานข้าวเที่ยงก็มาถ่ายรูปกับตรงอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะฮะแต่ว่าเหมือนฟ้าฝนจะไม่เป็นใจตอนนี้พี่แมงกำลังจูนรถออนไลน์อยู่นะครับพอดีรถผมเนี่ยจริงๆเป็นเครื่องเดิมนะคาร์บูเรเตอร์แต่ว่าเราใช้ชุดจานจ่ายที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ของ123 Ignition นะครับมันสามารถที่จะปรับ Advanced Retard ไฟช่วย compensate ได้สำหรับรถคลาสสิกคาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันจะช่วยเยอะมากคือแทนที่ต้องมานั่งตั้งไฟอ่อนไฟแก่หรือปรับจูนนมหนูอะไรเงี้ยเราออนเดอะฟลายอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้แต่เราสามารถตั้งไฟได้นะครับออนไลน์นี่เป็นบลูทูธไม่แมนกดด้วยมือถือผมยึกอยู่มาดูกันโอ้โหฝนมาแล้วเว้ยพี่แมนครับเมื่อกี้เป็นไงครับพี่ไฟมันแก่ไปอ่อนไปยังไงพี่ ลองรถไฟหน่อยครับผมเราดูว่าเป็นไงเพราะว่าช่วงไฟอาจจะมีสะดุดหน่อยครับ อ๋อใช่ตรงปลายสะดุดคือไฟมันอาจจะแก่ไป อาจจะแก่ไปนิดนึงครับผมครับ ออกเทนไม่ถึงว่างั้นแหละ เป็นไปได้อาจจะอากาศร้อนด้วยฮะช่วงวันนี้อากาศร้อน 37นะฮะแต่วันนี้เพิ่งจะมาขึ้นฝนจะเริ่มตก ก็อาจจะดีขึ้นนิดหน่อย ครับผม หรือเราเอาออกเทน100เข้าเติมไหม
น่าสนใจครับพี่ โอเคครับก็มีปรับบ้างนิดหน่อยนะครับ เทคนิคนี้ก็เดี๋ยวต้องเรียนไว้บ้างคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะบางทีว่าถ้าออกจากยังนี่ถ่ายเข้าไม่เลยอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลย คือแช่อยู่ตรงไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่มันคือไฟมันไอ้นั่นใช่ไหมงั้นที่ผมสงสัยไม่ผิดถูกป่ะไม่ผิดครับพี่อาจจะเป็นเพราะรถเนี่ยขึ้นเลยเปล่าไปเลย เพราะว่ามันเราครบปากไปได้ครบหมดทุกคันป่ะมาหมดยัง ไม่ครบแต่ว่ากูว่าก็เต็มแพรเขาอยู่ดีแหละไปเถอะเป็นไงเต้ขับมาสนุกป่ะ ประสบการณ์ใหม่มากเลยเพราะว่าไม่เคยขับรถคลาสสิกแบบนี้มาก่อนนะ แล้วนี่เอารถให้โจมาร ถโจมา เฮ้ยแต่กูดูเมื่อกี้ตอนมาแบบมันก็ไม่ได้มันเด้งแต่มันไม่โดนนะมัน โอเคนะ เซ็ตมาดีนะ โอ้มันดีนะ จริงๆก็ดีกว่าที่คิดไปเยอะ แต่ว่าคลัชอาจจะออกยากนิดนึง คัสมันอาจจะบางไปนิดนึงนะไปเราไปดูเพื่อนๆดีกว่า
แต่เมื่อกี้มันพอมันเย็นหน่อยแล้วมันวกไปวกมาแล้วแม่งหนุกอ่ะเป็นไงครับคุณอาร์ตรถใหม่ ดีครับ แรงดีครับคอนโทรลง่ายครับ ดูดีนะ ทรงดี แล้วคุณโยอะครับคุณโย ดีครับ สนุกดีครับตาม แล้ว ทำตามพวกพี่ แล้วผู้โดยสารคุณโยอะครับ ก็ โหเก่งอ่ะ หลับได้ ห นะ ลับได้ ไม่เวียนหัว ไม่ค่อยค่ะคันนั่งได้นั่งได้ อ้าว ๆเดี๋ยวค่อยเอา FC 13S อ้าว กู ทำไมหน้าตาเป็นงี้วะ FC 13S เป็นไงครับโอ้นี่ทำไม ขับช้าไปหน่อย มึงนั่งท่านี้เหรอ ขับช้าไปหน่อย เฮ้ยผมอยู่หัวแถวนะพี่ ไหนวะ ไหนวะ เมื่อกี้เราอยู่หัวแถวโถ เขานับตอนนี้ ไม่ไปอยู่หลังแถวกับกูดีกว่า ไอ้อูมันขับช้าไอ้เนี่ย กูขับช้าไหมรถเล็กๆเก่าๆเบา นี่ของนาไกเหรอวะ ๆใช่อาร์วิวบี ทำไมมันทำได้สวยเหมือนกันนะ เป็นคันเดียวของ RWB ที่ผมชอบ เพราะมันเป็นแบ็กเดท เพราะมันเป็นแบ็กเดทแล้วมันดูไม่ตะโกน มันดูแบบเหมือน มันไม่แค่ซิงเกิลนะ ซิงเกอร์ใช่ ขับ ไป ตาม ดูข้างในไปดูข้างในไปดูข้างในฮะ ตามอยู่ แบ็กเดทคือทำให้มันย้อนไปเป็นก่อนปี 1974 แล้วก็ข้างในเราก็ทำเปลี่ยนเบาะเป็นโพโพซิชันเหมือนแบ็กเดทเป็นฮอนกริลทำเป็นฮอนกริล นี่กูอาจจะ แล้วเรามีความเป็นนาไกแค่นี้ให้เขาเซ็นแค่ตรงนี้พอ ดูทำนาไกอยู่คันหนึ่งรอคิวอยู่ เราเป็นแบ็กเดทป่ะหรือว่าเป็น 997เหรอ 997 997 ชอบของนี่ร้อยชินอ่ะ รถพิชินอ่ะคันดำอ่ะ ก็คือไม่วายไม่เอ็กซ์ตร้าวายก็คือแบบกว้างประมาณ เฮียเขาจะเลี้ยวพ้นเปล่าวะ เพื่อคันนี้กูชอบมากตั้งแต่ตอนที่พี่ป๊อปทำแล้ว แล้วก็ไอ้อู๋เอาไปใส่ไฟหน้าคู่ด้วย ขับตามแม่งก็ดู เปลี่ยนเบรกด้วยมึงให้ดิกูหน่อยกูเปลี่ยนเบรกด้วย ดีมาก กูเปลี่ยนเบรกด้วยแบมโบ้ GT ไม่ได้เบรกนี้ก็เรียบร้อยไปแล้ว เป็นไงครับโอ้ ครับ 964 คันนี้ออกทริปหนักๆนี้ครั้งแรกป่ะ หรือครั้งที่2อ่ะ ครั้งที่ 2 แล้วมั้งครับพี่ นี่เกียร์ทิปหรือธรรมดา เกียร์ธรรมดาครับ พี่อู๋ มีหน้า 5 สปีด ไอ้ G50 ป่ะพี่ G50 ถูก ก็ ไอ้ปองถึงก็ร้องอ่ะบอกพี่คันมาริโอนั้นเขาใส่ช่วงล่างอะไรอะกูก็หันมาบอกว่าฝีมือละมั้งเด้เกทับแม่งก่อนเลย ไม่แต่คือทางเขาอย่างเงี้ยปาเช่เราจะได้เปรียบเพราะว่าท้ายมันหนัก ครับ มันสามารถกดออกไปได้ก่อน จริงครับพี่อู๋ คือท้ายมันนิ่งกว่า แล้วเบรกรถเราก็ดีเหมือนเราแตะมันก็อยู่เลย ใช่ ใช่ มันก็ทิ่มเข้าไปแล้วรถมันเบาไง ใช่ สั้นมันก็ แล้วรอบก็ดีเหลือเกินพี่อู๋ไม่ต้องเค้นเหมือนอัลฟาเนาะอัลฟามันต้องเค้นมาพี่ ก็ไอ้นี่มันเครื่อง 3,600 อะอัลฟาแม่ง 1,800 2,000 1,600 2,000 ใช่ไหมมันก็ต้องเข็นน่ะ แต่สนุกมากพี่อู๋รู้สึกแบบได้เลี้ยวเยอะเหลือเกิน พี่ว่าหลังจากที่จอดตรงเขื่อนอะสนุกมาก ครับ แบบมันทั้งไฮสปีดทั้งถนนว่างทั้งอากาศดีนะ แล้วลองเต้นพี่ไปไหนอะครับ ลองเต้นเหนื่อย ลองเต้นเพิ่งไปเทสคาเยนอิเล็กทริกเทอร์โบมาที่ ก็ดูไม่น่าจะเหนื่อยนะครับทำไมเขาไม่มากับเราครับ ลองเต้นขี้เกียจ โอ้โห ประจำอะอะไรเงี้ยแบบไอ้ยอุ้งไปกูแบบกูไม่อยากกูเหนื่อยอะไรเงี้ยประจำ แล้วเขาบอกเขาจะเปลี่ยนจากพี่อู๋วินเทจเป็นอู๋สปินไนน์นี่มันยังไงครับพี่อู๋ อันนี้ ยอมได้ไหมพี่ เขาหาว่านั่นเป็นอูจริงแล้วนี่เป็นอูปลอม กูก็เลยบอกว่า พี่เคยเจอป่ะอูดูโออ่ะ พี่เคยเจออู แล้วผม ดูโอ เพิ่งไปใต้ผมเจออู๋สปินไนน์ผมบอกเอ๊ะนี่เต้นอู๋หรือเปล่า ก็วันนี้ถือว่าได้ใช้ศักยภาพรถเต็มที่ เต็มที่ครับบาร์เดอร์ เต็มที่สนุกมาก สนุกมากครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเขาจะขึ้นรถไอ้แพรแล้วปะ ไปครับพี่อู๋ พี่บุริชวนมาเชือด ตอนแรกเรา เชือดเลย ขับรถทริปชิวๆค่ะ ไม่ชิวเท่าไหร่ นี่แหละชิว อ๋อนี่เรียกชิวแล้ว นี่ชิวไว้นี่เดี๋ยวเขาไปแบบว่าดื่มไป ตกหลุมลงแพเขามีถนนดีๆขับไหม ไม่ค่ะ ไม่ใช่ทางของเรา เส้นไหนดีๆไม่ไป เดี๋ยวไปที่อื่น มีตะไคร่ ชอบ มีต้นไผ่ลงมามันเหมือนเรากำลังเล่นเกมไง อ๋อ มีด่าน หินถล่มนิดๆหินถล่มนิ เก็ ด บ ๆ เวล ไม่นิดนะ เก็บเวล
แล้วมันจะรู้สึกว่าถนนเดิมที่เคยมาเนี่ยแต่มันไม่เหมือนเดิม ใช่ค่ะ ใช่เพราะมันพังขึ้นไปเรื่อย ที่มา ไม่ ไม่ใช่รถพังนะ ถนน ถนน แล้วน้องก็จะเข้าใจว่าทำไมรถพวกลุงๆเนี่ยถึงต้องขอยางหนานิดนึงรถสูงหน่อยนึง เพราะลุงใช้รถกันอย่างนี้ หนูเข้าใจแล้ว เข้าใจยัง เข้าใจแล้วค่ะ ดูคลิปมาตลอดวันนี้เข้าใจแล้ว เข้าใจใช่ไหมว่า เข้าใจแล้ว ทิ้งลิ้น ใช่ ขับรถทริปแบบเนี้ยชอบเพราะอะไรดูทรงแล้วแบบเป็นผู้หญิงมาชอบขับรถแบบนี้มันแบบ หนูไม่รู้ดิหนูไม่มีเหตุผลชอบก็คือชอบ เราอาจจะชอบขับรถด้วย ตั้งแต่เด็กด้วยป่ะ อุ๊ยก็ตั้งแต่แบบเริ่มขับรถเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ใช่ แต่ว่าถ้าเริ่มรถทิพย์จริง ๆ ก็ประมาณแบบมหาลัยเริ่ม ไม่แต่ รถทิพย์ คือ ที่ เริ่ บ้าน ม มีใคร เริ่ม บ้ารถ ไม่เริ่มแบบว่าไม่ชอบแบบไม่ชอบตุ๊กตาชอบรถอ่ะ ตอนเด็กเราก็ชอบตุ๊กตาเราก็เป็นแบบว่า อ่า เด็กเล่นตุ๊กตาแต่ว่าเราเริ่มชอบรถเพราะว่าเราก็ดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อดูหนังเรื่องอะไรที่ชอบ Fast ฟาส คนอื่นอาจจะแบบว่าเริ่มแต่ฟาส1ฟาส2หนูก็ฟาส7เลย ฟาสเจ็ดเลยแล้วก็อินเลย อินเลย ตอนโทษนะน้องตอนดูฟ้า7อายุเท่าไหร่ โอ้ย14ค่ะ 14 เด็กก็ตอนกูดูฟ้า1 นี่อายุเท่าไหร่ดีกว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ดีกว่า 26ค่ะ กายาอายุเท่าไหร่ลูกคนโตอายุเท่าไหร่ 18 อุ้ยก็เด็ก เฮ้ยถึง เยอะ 10 ปี ใช่ เออ เป็นไงครับจากสายเซอร์กิตมาออกรถทริปแล้วรู้สึกรถมันเป็นยังไง ขับเซอร์กิตง่ายกว่าเยอะค่ะ อยากเห็นพี่ๆไปแข่งรถกันมากเลยค่ะ ไม่ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมพวกพี่ๆถึงใส่แบบล้อเล็กๆ อย่างนั้นนะแล้วรถสูงนิดนึง คือแบบแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของแคทกับพี่โยที่มาขับรถแบบนี้เลยสนุกก็สนุกค่ะ แบบขับกันใช้ได้เลยเหมือนกัน อันนี้ก็พยายามขับตามอยู่ แต่ว่าคัดว่ามันมีความสนุกแบบมีเสน่ห์ของมันเหมือนกันนะแบบ มีความเสียว บรรยากาศอ่ะมันดีมากเลยอ่ะหมายถึงว่าตอนที่เราไปเขื่อนกันนะโอ้โหวิวดีแบบวิวดีมาก คือรถทริปเนี่ยถ้าเกิดคนจัดดีๆอย่างไอ้นี้จัดอย่างนี้นะ อืม มันจะเขาเรียกว่ามันมีรางวัลอยู่บนเส้นชัยเสมอคือขับเหนื่อยร้อนทางนู่นนี่นั่นมีหลงแต่ไปถึงแล้วแบบแม่งสวย อ๋อสวยจริง แม่งสวยแบบ จริง เว้ย ส แม่งหายเหนื่อยแม่งคุ้ม ใช่ อันนี้อาจจะเป็นข้อดีระหว่างมากกว่าเซอร์กิตนะคะ แต่ว่ายังไงแล้วคัดว่าคัดอาจจะถนัดเซอร์กิตมากกว่า แล้วเมื่อไหร่จะได้เห็นพี่อู๋กลับไปลงสนามแข่งบ้างคะ โควต้าหมด เอาหมดโอ้โห โควต้าหมด โควต้าหมดได้ยังไง ก็ ซื้อเพิ่มได้ไหมคะ เดี๋ยว ซื้อ ไม่ เพิ่ม เดี๋ยวตุลานี้พี่ไปเมืองจีน2 อาทิตย์ ไปแข่งรถปะคะ เปล่าจะเอาคันนี้ไป อ๋อรถทิปเหมือนกันเหรอคะ งานรถทริปเนี่ยขับจากเมืองไทยไปเมืองจีน ค่ะโอ้โห ไปแชงกรีล่าวนย่าติงกลับมาทางคุณหมิงอะไรเงี้ย2 อาทิตย์ วันหยุดหมดแล้วครับ หมดซื้อเพิ่มได้ปะคะ อันนี้คือของเมีย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อเครดิตเพิ่มกันค่ะ สิกครั้งแรกแล้วโดนพามาอันนี้เขาเรียกดีฟเอ็นของรถคลาสสิกเลยคือเขาเรียกว่าเอารถคลาสสิกมาพัง คือจริงๆที่จะบอกว่าปกติ Amazing นะเพราะปกติทริปแบบนี้เนี่ยถ้ามาครั้งแรกเนี่ยแม่งต้องมีรถพังอ๋อมีอัลฟากลับบ้านไปแล้วคันหนึ่งแล้วรถไม่พังรู้สึกเป็นไงบ้างครับ โอ้ยพอพี่พูดอย่างนี้หนูก็ภูมิใจเลยเนี่ย รถหนูมารอดมาเฮ้ยเต่าต้องภูมิใจในตัวหนู รถไต่ค่ะน้องมีชื่อ อย่านะชื่ออะไรน้องรถชื่ออะไร เมคาจ้ะ ฮะ เมคาฟ้าแวบๆด้วย ฟ้าแวบ
มีฟ้าแวบๆด้วย อ๋อนี่พายุมาฟ้าร้องนี่ไม่ได้เป็นการสนับสนุนอะไรทั้งสิ้นนี่ฮะไม่เกี่ยวแล้วไม่แล้วจริงๆคือแบบคิดไหมว่ารถจริงๆมันได้ขนาดนี้ ไม่คิดพี่หนูคิดว่าหูมากับเขาแล้วพอเจอทางตอนแรกเลี้ยวไปเลี้ยวมายังคิดเลยว่า จะรอดไหม จะรอดไหมแล้วขับกันไม่พักอ่ะพี่ไม่มีได้ให้เครื่องยนต์หายร้อนอ่ะไม่มีถ้าพักคือเบรกไหม ใช่ แต่จริงๆไม่ก็คือจะบอกว่าจริงๆรถเก่าเนี่ยกับถนนแบบนี้ดีกว่าคือพี่ขับกันมาหลายแบบแล้วเอาจริงคือว่าเคยคุยกับพวกเอนจิเนียร์ที่เยอรมันเขาบอกเลยบอกว่าคืออยู่ต้องเข้าใจนะว่ารถพวกนี้ตอนที่มันสร้างอ่ะถนนแม่งเป็นแบบนี้ถนนมันไม่ได้เป็นไฮเวย์เรียบๆเราไปถนนไฮเวย์เรียบๆเราก็แบบรู้สึกแบบรถเราสู้เขาไม่ได้ฮะพอเป็นแบบพื้นอย่างเงี้ยคือรถเราอ่ะมันสร้างมาเพื่อถนนแบบนี้เพราะสมัยก่อนถนนมันไม่เพอร์เฟกต์ใช่ไหมรถเก่านี่อย่างรถพี่นี่รูดเลยเขาบอกหลุมอะไรของมึงวะกูไปแล้วป้าบนะโอเคได้ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซิ่งกันต่อNow we're breaking free. Want you to believe that we can't go back. Now we're breaking free. Looking forward, it's our greed and we can't go back. We got it, you and me. Tell me what you say. To break free. You gotta drive it like you're stealing, like you're trying to catch a feeling. We're breaking free now. โอเคครับตื่นเช้ามาก็ยังมึนๆอยู่นะครับพอดีเมื่อคืนมีผลิตภัณฑ์ใหม่ของสิงห์นะครับเป็นไฮบอลโซดาก็เสียงก็จะพังๆหน่อยแล้วมาคุยพี่แมนดีกว่าว่าเมื่อวานนี้เขาทำอะไรกับรถผมบ้างเพราะอยู่ๆตอนแรกเนี่ยประมาณ 5,000 กว่ารอบปุ๊บมันจะสะดุดอึกแล้วพี่แมนทำอะไรครับเมื่อวานนะครับเมื่อวานมีการจูนปรับไฟองศาไฟนิดหน่อยครับสำหรับเครื่องยนต์356นะครับในช่วงอากาศร้อนนะฮะที่เท่าที่สังเกตดูในหน้าปัดของรถฟอร์ดผมก็อยู่ประมาณ37นะครับก็เลยทำการรีทาร์ดไฟองศาไป3องศานะครับทำให้เครื่องมีแรงรอบปลายได้ดีขึ้นใช่เพราะตอนแรกอะรอบปลายเหมือนมันแบบสัก 5,000 รอบมันจะเริ่มสะดุดอะอ๋อตอนนี้มันก็เลยลากได้คือสำหรับรถคาบูรถเก่ามันก็ยังสามารถปรับแต่งพวกนี้ได้ปรับได้ครับโดยที่จันจ่ายที่พี่อู๋จัดหามานะครับก็คือสามารถจูนบลูทูธได้ทางมือถือเลยอ๋อโอเคก็คือว่าไอ้ทำพวกนี้คือมันช่วยเวลาแบบออกรถทริปอากาศร้อนคือรถคาบูมันเซนซิทีฟกับอากาศกับความสูงอะไรอยู่แล้วถูกไหมพี่ใช่ถูกต้องครับพี่อ๋อโอเคได้ครับน้ำมันตามท้องถิ่นอีกซึ่งว่าอาจจะแต่ละปั๊มมันจะต่างกันนิดหน่อยอ๋อเราก็ต้องปรับไฟช่วยได้มันจะได้โปรประมาณที่ดีกว่าครับโอเคได้เลยครับพี่งั้นเดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันว่าจะต่างกันเมื่อวานไหมครับผมขอบคุณครับไม่ตอนนี้แต่คิดถึงพี่เต้นมากเลย1เนี่ยมาแบ่งเบาภาระ2เขาไม่กินเหล้าไงเขาก็ไม่แฮงกูนี่เหนื่อยเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เซอร์กิตเรเซอร์กูดีกว่าว่ารถทริปพี่โชว์อะไรอยู่พี่ติ๊กเกอร์ที่ใครขอพี่ติ๊กเกอร์อะไรนะพี่ขอดูหน่อยพี่นี่ครับไฮบอลโซไซตี้ครับผมครับงงนิดนึงครับเพราะว่าหลังจากเจอไฮบอลเข้าไปเมื่อคืนนี้รู้สึกเต็มกราฟไปหน่อยรีคอเวอรี่ต่ำสีแดงแป๊ดเลยครับรีคอเวอรี่ผมรีคอเวอรี่1รีคอเวอรี่5โอ้โหเน่าเท่ากันครับ2คนงานเลเซอร์ผมดูรถคันนี้แล้วยังงงอยู่มันมายังไงวะมาขับรถทริปแบบนี้เรารู้สึกว่ากลับไปจะเปลี่ยนวิธีเซ็ตรถไหมก็ไม่นานนะ
แต่ก็อาจจะต้องหารถที่มาออกทริปแล้วคิดว่าจะสนุกกับมัน คือช่วงล่างแข็งอะไม่ดี ใช่อันเนี้ยมันต้องแข็งไม่ได้แล้วมันจะไม่เหมือนรถเซอร์กิต ยางหนาน่ะดี ใช่หลุมเยอะ หลุมมันเยอะ หลุมเยอะแล้วก็อาจจะต้องหาที่แบบพวกทอร์กเยอะๆหน่อย ถูก เพราะมันนั้นนี่มันกลายเป็นโหขึ้นเขาลงเขาเยอะ ถูกอันนี้ยังดีนะ มีทริปหนึ่งลิมันพาไปเขาเรียกดันเนินสะดวกโอ้โหแม่งขึ้นเนินอย่างเดียว ไอ้รถเครื่องเล็กนี่แม่งแทบตายอ่ะ ใช่เพราะ ขัดไหม้กันทุกคันอ่ะ แต่ก็สนุกดีพี่ถือว่าเปิดประสบการณ์ เปิดประสบการณ์ ขอบคุณมากที่พามาลอง ได้ครับสนุกดีครับเวลาทำรถจะได้คุยกับลูกค้ารู้เรื่องแบบพี่ครับถ้าพี่จะไปออกรถที่พี่เอาแบบนี้ไปเถอะใช่เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยถนนมันบัมปี้อ่ะมันแบบมีหลุมมีอะไรใช่แล้วก็พวกเม็ดกรวดอะไรพวกเนี้ยฟิล์มกันกระจกหน้าสำคัญมากใช่ไม่งั้นเนี่ยไปแล้วคันนึงจริงป่ะเพราะไม่ตอนขับมาก็ไม่กล้าใกล้มากคืออย่าใกล้มากเพราะใกล้แล้วเราไม่รู้ว่าข้างหน้าคือเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่มันไม่รู้มันเจออะไรไงใช่ไหมดีโอเคขอบคุณครับโยครับเป็นไงครับโอ้รถคันนี้เวิร์กไหมเวิร์กมากครับพี่อู๋ได้ข่าวมีคนมาถามเยอะมากว่าแบบพี่อู๋ครับรถโอ้เขาใส่โชคอะไรครับผู้บอกว่าน้องกูขับเก่งปะวะโอ้ไม่เลยครับพี่อู๋ใช่ไหมตามพี่อย่างเดียวครับตามพี่ครับคือรถปอร์เช่นี่มันก็เหมาะกับแบบขาวๆแบบนี้เนาะครับแรงคือทอร์กมันดีแล้วมันดันแล้วมันเหลือครับแล้วก็สนุกด้วยพี่อู๋ยังมีความแบบตรงไหนรู้สึกว่าแบบขับแล้วแม่งเหนื่อยที่สุดตอนไหนอะพี่ถึงบ้านทุกวันก็เหนื่อยทุกวันเลยพี่อันนั้นมันรถคลาสสิกเว้ยมันเมื่อยไปหมดเลย964ก็เป็นแต่รู้สึกว่าเมื่อยหน่อยมันเมื่อยยังไงก็มันก็สนุกอะพี่รู้สึกว่ามันเมื่อยแต่ว่าอยากขับมันอีกพี่ความรู้สึกอันนี้คือเสน่ห์รถคลาสสิกใช่ครับโอเคดีก็รถไม่มีปัญหาอะไรแอร์เย็นเพียงเพราะแอร์ไม่เย็นเพลงก็ไม่มีแต่ว่าใจเรามันได้แอร์ไม่เย็นดีหรอทำไมวะแอร์เย็นแค่หน้าหลังเปียกมันเรื่องปกติรถคลาสสิกเขาเรียกหน้าเย็นหลังแฉะหน้าเย็นหลังแฉะผมก็นั่งขับหน้าจ่อแอร์ไปอย่างเงี้ยครับดีครับโอเคได้ก็เดี๋ยววันนี้เราขับกลับกันไปกินข้าวเที่ยงวิวสวยได้ครับพี่ผมโอเคไปวันที่2นะครับแล้วก็กำลังจะไปกินข้าวเที่ยงแต่ขับรถไป1.5 ชั่วโมงแล้วก็น้ำมันก็เหลือไม่ถึงใช้คำว่าอะไรดีวะเหลือประมาณ1 ใน 3ของถังนะครับแต่ว่าลีบอกว่าไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวอีก20 โลเราจะเจอปั๊มใหญ่ผมก็บอกจริงนะมึงแต่ไม่เป็นไรละครับเพราะว่าถ้าเกิดรถผมน้ำมันหมดตายก็เพื่อนผมก็ต้องมาช่วยเข็นครับฉะนั้นมันคงไม่หลอกผมหรอกบรรยากาศดีมากนะครับเมื่อวานนี้เจอฝนนิดหน่อยก็ไม่แย่นะสำหรับรถคลาสสิกคือถือว่านิดเดียวนะแล้วก็คันนี้ข้อดีคือคันนี้มันไปมาหลายประเทศแล้วก็ไปมาลงมาเลฝนตกพายุเข้าอะไรได้หมดก็ไม่รั่วนะครับ ก็ดีก็อย่างที่คุยกันไปทั้งทริปนะครับทุกคนที่มารถทริปครั้งแรกก็ไปสัมภาษณ์ประสบการณ์ว่าเขารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะโยเนี่ยพวกสายเซอร์กิตเขาจะเข้าใจแล้วว่าเวลาลูกค้าเขาพูดว่าแบบแบบอยากได้ยางหนาหน่อยอยากได้ช่วงล่างนุ่มหน่อยเนี่ยมันคือเพราะมันมาใช้แบบนี้เด้งดึงอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ข้างหน้าเป็นมาริโอนะครับขับทาก้าชาวบ้านก็ถามว่าแบบเดี๋ยว91ทาก้าโอ้นี่ทำอะไรมาบ้างบอกว่าไม่มีอะไรครับเพราะว่าเปลี่ยนโชคธรรมดานี่แหละตัวหนึ่งดูสวยไปครับก็จบทริปแล้วนะครับเราก็มากินข้าวเที่ยงที่ร้านเดิมนะครับที่คานริเวอร์แควร์นะครับก็สนุกดีนะเป็น one day trip 2 day trip คืนเดียวที่สนุกแล้วก็ถนนดีใกล้กรุงเทพเอาจริงๆแล้วถ้ามาขามาเนี่ยเรามา M81 แต่เดี๋ยวขากลับไม่แน่ใจว่าเราจะกลับทางปกติหรือ M81 ก็ตาม
ได้ใช้รถเต็มที่ถนนสวยมาวันธรรมดาก็คนน้อยหน่อยอันนี้พี่พำให้แว่นเด็กกลับบ้านด้วยคนละอันแนะนำเลยครับมาผมว่าอากาศก็ดีนะแดดแบบนี้แต่พอเข้าไปอยู่ในเขาปุ๊บมันจะแบบล่มๆอะไรอย่างเงี้ยรถก็วิ่งดีมากจนตกใจนะครับแล้วก็มากับรถคลาสสิกเยอะๆก็สนุกดีโอเคครับก็จบทริปเดี๋ยวขับรถกลับบ้านละแยกย้ายกันขอบคุณครับตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากฝนตกหนักแล้วก็356อ่ะเป็นผมลองเปลี่ยนสายยางซอฟต์ของชิบะตะไทยดูซึ่งมันไม่เอาฝนมันไม่เอาเปียกเลยรถชะแวบไปชะแวบมานี่ขับจอดใต้สะพานใต้อะไรพักแบบมาแป๊บนึงละแต่ตอนนี้ขับด้วยความเร็วประมาณ60อยู่บน M81 แล้วก็มีอาร์ตขับอีกคันนำแล้วก็พี่แมนขับตามข้างหลังนะครับเราจะค่อยๆไหลไปกดมันจะมันแวบเลยนะมันก็น่ากลัวเหมือนกันก็คันๆนะครับข้างหน้าฟ้าเริ่มเปิดแล้วน้ำก็รั่วที่เดิมนิดหน่อยเดี๋ยวก็รู้เย้ข้างหน้าฝนไม่ตกละแห้งละน่าจะรอดเดี๋ยวค่อยๆไปเต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Roll On Shower Blast ทุก move หอม fresh reset ความสดชื่น Midas Window Film เบียร์สิงห์ยางมิชลินยางที่เต้นอูดูโอเลือกใช้ Heritage Motoring Club, automotive inspired enthusiasts.